สมาพันธ์ค้าทองคำเนี่ยเขาเคยไปรีเสิร์ชด้วยคนกลุ่ม 2,000 คนในประเทศไทย 50% ของคนไทยลงทุนในทองคำเยอะมากเยอะมากไม่ว่าจะลงทุนอะไรแต่ใน 2,000 มี 1,000 ลงทุนทองก็คือครึ่งหนึ่งเลยพอวันนี้ราคาทองคำ 2,000 เหรียญนะคะเราก็หลายคนบอกราคาสูงเหมือนกันถ้าจะเริ่มสะสมคุณดามองว่าใช่จังหวะหรือเปล่าหรือว่าเรามีโอกาสเห็นราคาทองคำย่อลงมาต่ำ 2,000 เหรียญแบบที่เราเคยเห็นในช่วงก่อนหน้านี้ไหมหรือขึ้นแล้วขึ้นเลยคะหยุดอยู่บ้าน2 อาทิตย์อยู่ไม่ได้2 อาทิตย์ได้เหรอคะ รู้สึกว่ามันทรมานเพราะชีวิตเราเคยทำงานเพราะฉะนั้นคนที่บอกว่าเกษียณแล้วจะอยู่บ้านเป็นความคิดที่ผิดถ้าพูดถึงทองคำนะคะถือว่าเป็นสินค้าที่คนไทยคุ้นเคยที่สุดก็ว่าได้นะคะเพราะว่าตั้งแต่เด็กเราก็จะได้ทองคำในการรับขวัญนะคะโตขึ้นมาไม่ว่าจะเรียนจบรับปริญญาแต่งงานหรือแม้แต่ผู้ใหญ่เองก็จะได้ทองคำเป็นของที่หลายคนมอบให้ด้วยการแสดงความยินดีหรือไม่ก็อยากจะให้เป็นของขวัญนะคะวันนี้เราเลยอยากชวนคุณผู้ชมมาคุยกันดีกว่าว่าแล้วถ้าเราอยากเกษียณสุขทองคำจะช่วยเราได้อย่างไรบ้างรวมถึงเป็นไปได้ไหมนะถ้าเรา60 ปีแล้วยังไม่เกษียณนะคะวันนี้มาคุยกับคนหนึ่งที่เป็นผู้หญิงเก่งแล้วก็เป็นผู้ที่ทำให้อุตสาหกรรมทองคำบ้านเราเนี่ยนะคะเปลี่ยนไปในหลายมิติทีเดียวนะคะคุยพร้อมกันนะคะกับทางด้านของคุณพวรรณ ณ วัฒนทรัพย์นะคะซึ่งเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท YLG Bullion International จำกัดหรือว่า YLG คุณดาอยู่กับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณดาคะสวัสดีค่ะคุณเฟิร์นขอบคุณมากนะคะเจอคุณดาทีไรไม่พูดเรื่องทองคำนี่ที่อยู่ตรงหน้าก็คงไม่ได้นะคะวันนี้เลยอยากจะคุยในมุมเกษียณสุขกับทองคำนะคะว่าการลงทุนในทองคำเนี่ยช่วยให้คนเกษียณสุขได้ยังไงบ้างคะคุณดาจริงๆเนี่ยมันมีนิยามที่บอกว่าให้เงินทำงานแต่จริงๆเนี่ยเงินมันทำงานไม่ได้ถ้าเราไม่ศึกษาเพราะฉะนั้นเนี่ยความรู้เบื้องต้นในการลงทุนค่อนข้างสำคัญทองคำเนี่ยจะบอกว่าเป็นเซฟเฮเว่นก็จริงแต่มันก็มีช่วงดิ่งเป็นขาลงก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นการศึกษาคือการ protect wealth เราดูว่าเทรนด์ระยะยาวถ้ามันเป็นเทรนด์ขาขึ้นซื้อแล้วก็รออันนี้หมายถึงเกษียณเพราะว่าจริงๆการทำ daily trade สำหรับกลุ่มเกษียณเนี่ยต้องแยกเป็น2 กลุ่มกลุ่ม high risk โอเคแต่กลุ่ม conservative หรือว่าคิดว่าเกษียณแล้วจะเก็บเป็นดอกเบี้ยหรืออะไรไปเนี่ยการลงทุนระยะยาวค่อนข้างที่จะให้ผลตอบแทนค่อนข้างเยอะผลตอบแทนของทองคำในช่วงที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะในระยะ20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยaverage ถัวเฉลี่ยอยู่ประมาณ 10% ต่อปีครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันค่อนข้างที่ generate รายได้ให้ค่อนข้างเยอะแต่ถ้ามอง10 ปีย้อนหลังมันให้ผลตอบแทนประมาณสัก 3% กว่าเพราะฉะนั้นถ้านักลงทุนที่ conservative หรือกลุ่มที่เป็นลงทุนเป็นกลุ่มเกษียณเนี่ยการลงทุนในลักษณะเป็น dollar cost average คือลงทุนทุกๆเดือนใช่อย่าง go saving ลงทุนเป็นรายเดือนแล้วหลังจากที่ดูตัวเลขเฉลี่ยมาลงทุน5 ปี10 ปี3 ปี average มันอยู่ประมาณ 3-5% แต่ถ้ามาเทียบว่าการลงทุนเป็น US ดอลลาร์หรือการลงทุนเป็นเทอมของบาทบ้านเรา10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยลงทุนเป็นบาทบ้านเราให้ผลตอบแทนสูงกว่าการลงทุนในเทอมที่เป็นดอลลาร์อย่างเช่นเราไปมี average cost ของ3 ปีอยู่ประมาณสัก 3% กว่าแต่ถ้าลงทุนเป็นเทอมบาทก็จะ 4% กว่าถ้า5 ปีย้อนหลังก็จะประมาณสัก 4% กว่าถ้าเป็นเทอมบาทก็จะประมาณสัก 5% กว่ามันจะสูงกว่าประมาณ 1% แล้วก็ถ้า average 10 ปีถ้าเป็นดอลลาร์เนี่ยประมาณสัก 4% ค่ะแต่ถ้าเป็นเทอมบาทเกือบ 6% ก็ถือว่าบาทบ้านเราค่อนข้างที่จะfluctuate ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อดีของการที่ทองคำทุกครั้งที่มันลงลึกๆคนไทยไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่เพราะบาทบ้านเราอ่อนอันนั้นก็เป็นอีกตัวหนึ่งเพราะฉะนั้นการลงทุนในลักษณะ conservative เก็บเป็นรายเดือนอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะเหมาะสำหรับนักลงทุนที่เป็นวัยเกษียณหรือวัยที่เราอยากได้ผลตอบแทนเพราะว่าถ้าเทียบแล้วการฝากเงินกับแบงก์10 ปีย้อนหลัง
มันอยู่ประมาณสัก 1% น้อยมาก ค่ะ 2%ถึงปัจจุบันก็น่าจะไม่เกิน 3% ถูกต้องค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นถ้านักลงทุนที่ลงทุน10 ปีที่แล้วเราไม่เคยขายเลย average ถัวเฉลี่ยมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็จะได้ประมาณสัก 5% ทำไมคนไทยถึงนิยมทองคำขนาดนี้ในมุมมองของคุณดาเพราะเฟิร์นเชื่อว่าพูดถึงทองคำเนี่ยหลายคนก็จะซื้อให้เป็นของรับขวัญลูกหลานนะคะ รับปริญญาแต่งงานไปจนแซยิดก็ตาม เราก็จะเห็นว่าทองคำก็ยังเป็นของ เป็นส่วน ขวั ประ ญ กอบ ได้ในชีวิตตั้งแต่ ใช่ ตั้งแต่เด็กยันโตยันสูงอายุเลยทำไมถึงเป็นแบบนั้นคะคุณดา อันนั้นสิ่งแรกเลยคือ culture คนไทยกี่เปอร์เซ็นต์มาจากจีน อพยพมาจากทางจีน ด้วย culture นี้จีนเขาจะใช้ทองเป็นของกำนันหรือเป็นเครื่องประดับหรือเป็นใดๆ culture นี้มันถูกถ่ายทอดกันมา หรือแม้กระทั่งไทยโบราณสมัยก่อนเขามีการทำมงกุฎทำมีดทำอะไรเป็นทองเพราะฉะนั้นอันนี้เป็น culture หลักๆ ที่คนไทยเอฟสอบกันมาสมาพันธ์ค้าทองคำเนี่ยเขาเคยไปรีเสิร์ชด้วยคนกลุ่ม 2,000 คนในประเทศไทย 2,000 คนตอนผลตอบมาว่า 50% ของคนไทยลงทุนในทองคำ โอ้ เยอะมากเยอะมาก ไม่ว่าจะลงทุนอะไรแต่ใน 2,000 มี 1,000 ลงทุนทอง ก็คือครึ่งหนึ่งเลย ใช่ ทองนี่มันใกล้ตัว ค่ะ จะหาราคาสแตนดาร์ดมีทุกที่ข้อดีจับต้องได้ ในบางประเทศจะซื้อทองซื้อยากนะคะไปสวิตเซอร์แลนด์จะซื้อทองไม่ได้ซื้อง่าย ไม่เห็นร้านทองเลยค่ะ ไม่เคยเห็นโดยส่วนใหญ่คนที่ขายทองจะเป็นแบงค์เวลาไปซื้อแบงค์ซื้อทองตามแบงค์ walk in เขาไม่มีแพลตฟอร์มมาให้เทรดแบบนี้เพราะฉะนั้นการไปซื้อ1 ครั้งไม่ง่าย หรือเขาขายกันตาม money exchange ค่ะ เพราะฉะนั้นการเข้าถึงทองคำในบ้านเราถือว่าเป็นที่สุดของ Southeast Asia เพราะว่าเคยคุยกับลูกค้าต่างประเทศ เพราะว่า YLG เนี่ยมีบริษัทอยู่สิงคโปร์เราก็จะขายลาวเขมรเวียดนามอินโดมาเลเรานี่ตอบโจทย์สุดละของที่อื่นยังเข้าถึงทองได้ยากกว่าของประเทศไทยเพราะฉะนั้นไม่ใช่แค่เรื่อง culture หรือวัฒนธรรมเท่านั้น แต่ว่าการเข้าถึงได้ง่าย แล้วก็ภาษาสากลเนาะทองคำถือไปใครๆก็รู้ว่ามีมูลค่าสภาพคล่องก็สูงด้วยค่ะงั้นปัญหาเป็นความรู้นิดนึงทองคำแต่ละแบรนด์แต่ละเจ้ามีความแตกต่างกันไหมคะหรือมันเป็น commodities ก็คือมันเหมือนกันทองคำถ้าเป็น LBMA มันมีมาตรฐาน LBMA เขารับรอง 99.99 เมื่อไหร่มันสแตมป์ LBMA หรือว่าบางคนบอกว่านี่ LBMA ไปเสิร์ชในอินเทอร์เน็ตยี่ห้อ LBMA มียี่ห้อไหนบ้างถ้าตรงตามนั้นสามารถหิ้วไปขายได้ทั่วโลกได้มาตรฐานสากลใช่แต่ถ้าขายทองคำในแบรนด์บ้านเรามันจะมีประมาณสัก20 กว่าแบรนด์ที่เขารับกันเองได้นะคะก็เอาขายข้ามไปข้ามมาได้ในสมาคมค้าทองคำแต่จะมีบางแบรนด์ที่ไม่ได้อยู่ในนี้อาจจะโดนดิสเคาท์เยอะนิดนึงแต่ข้อดีอย่างที่บอกประเทศไทยมีสคบทองคำที่ไหนมันจะไม่ได้ดิฟกันไม่เยอะไม่ต่างกันเยอะอาจจะนิดหน่อยใช่ค่ะเพราะฉะนั้นจะได้รู้เอาไว้สำหรับลงทุนได้อย่างปลอดภัยในประเทศไทยค่ะพอวันนี้ราคาทองคำ 2,000 เหรียญนะคะเราก็หลายคนบอกโอ้ราคาสูงเหมือนกันถ้าจะเริ่มสะสมคุณดามองว่าใช่จังหวะหรือเปล่าหรือว่าเรามีโอกาสเห็นราคาทองคำย่อลงมาต่ำ 2,000 เหรียญแบบที่เราเคยเห็นในช่วงก่อนหน้านี้ไหมหรือขึ้นแล้วขึ้นเลยคะเรากลับมาดูเรื่องการถัวเฉลี่ยต้นทุนที่เมื่อกี้พูดถึง10 ปีย้อนหลังมันยังให้ผลตอบแทนอยู่ประมาณสัก 4% กว่านั่นคือช่วงไฮ2012 คือมันอยู่ประมาณสัก 1,920 ค่ะมันเวทแล้วมันก็ลงไปจนถึง 2016 ช่วงนั้นคนก็หนีตายกันค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะแต่มาถึงจะปัจจุบันด้วยเศรษฐกิจด้วยวิกฤตการเงินด้วยปัญหาที่มันลุมเล้าระหว่างประเทศไม่ว่าจะเป็นการแซงชั่นการมีปฏิกิริยาตอบโต้สงครามอะไรกันพวกนี้มันล้วนแล้วแต่จะเป็นตัวที่ผลักดันให้
คนที่รู้สึกว่าการถือดอลลาร์เป็นความเสี่ยงเข้ามาถือทองคำแทนเพราะฉะนั้นไม่มีคำว่าสายเกินไปในการเริ่มลงทุนทองคำมีความเป็นไปได้ว่าทองคำน่าจะไปต่อตอนนี้เนี่ยมีหลายวันธนกิจมีการประเมินว่าเขาเชื่อว่าปีนี้จะเห็น 2,250 US ดอลลาร์แล้วก็ปีหน้ามีโอกาสที่จะเห็น 2,350 ดอลลาร์แต่ใดๆก็แล้วแต่การประเมินอันเนี้ยมันอยู่บนพื้นฐานของเมื่อธันวาเราต้องดูว่าถัดๆไปแล้วเนี่ยปัจจัยที่มันจะกดดันราคาทองคำมันจะมีไหมมี2ตัวคือตัวเฟดถ้าเฟด hold higher for longer ทองจะลง อันนี้ก็ตัวหนึ่งที่เป็นความเสี่ยงเขาประเมินกันว่าปีนี้อเมริกาจะมี recession ใหญ่แต่ถ้าเขายังดึงให้ดอกเบี้ยสูงอยู่แล้วไม่ทำอะไรโฮไปอีกสักพักทำให้ดอลลาร์แข็งคนจะเอาเงินดอลลาร์ซื้อดอลลาร์เพิ่มขึ้นแล้วเศรษฐกิจของอเมริกาเริ่มกลับขึ้นมาแทนที่จะเป็น recession ใหญ่กลายเป็น soft landing อันนี้ถือว่าอเมริกาจะได้ประโยชน์เพราะนั้นเองตัวนี้อาจจะเป็นตัวกดดันราคาทองคำอีกตัวกดดันราคาทองคำตัวถัดไปคือตัว SPDR ที่ไล่ขายกันมาเพราะฉะนั้น3ตัวนี้เป็นตัวหลักที่ต้องโฟกัสว่าจะเป็นไปในทิศทางไหนแต่จากนี้ไปจนถึงมีนาถ้าไม่มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยทองคำอาจจะเป็นอยู่ในระดับทรงๆเพราะเราประเมินอย่างนี้นะคะทองคำถ้าในไซด์เวย์ดาวระยะสั้นเนี่ยรับแรกอยู่ที่ 2,000 ซึ่งไปแตะมาแล้วรีบาวถ้าไม่หลุดก็จะดองแดงอยู่แถว 2,000 กับ 2,060 ถึง 80น่าจะเป็นไซด์เวย์ถือเป็นจังหวะสำหรับนักลงทุนที่สามารถเทรดระยะสั้นแต่ถ้าหลุด 2,000 รับใหญ่เลยอยู่ที่ 1,970 US ดอลลาร์ถ้าไม่หลุดมันก็ยังอยู่ในกรอบ 1,970 ไปจนถึง 2,080 ซึ่งเรามองว่าเป็นกรอบระยะสั้นนะคะแต่ถ้าหลุดอันนี้มอง worst case หลุด 1,970 รับใหญ่ถัดไปอยู่ที่ 1,930 เพราะฉะนั้นถ้าหลุด 1,930 แล้วหลุดตรงนี้อีกทรงไม่ดีแล้วเพราะฉะนั้นเอาอินดิเคเตอร์ที่ 1,970 ถ้าหลุดชะลอการลงทุนแล้วลองดูว่าจะทำยังไงพอร์ตเฉลี่ยพอร์ตหรือจะทำยังไงเพราะฉะนั้นในระยะสั้นยังไม่เห็นการดีดขึ้นของทองคำแรงๆค่ะอันนี้สำหรับใครที่เทรดทองเพราะเป็นเชื่อว่ามีคนกลุ่มหนึ่งที่เป็นคนเกษียณแล้วก็ชอบเทรดทองด้วยแต่ถ้าเป็นคนที่ลงทุนเพื่อเกษียณการซื้อแบบ DCA Dollar Cost Averaging คุณดาก็บอกชัดว่าเหมาะสมเพราะว่าค่าเฉลี่ยไม่ว่าจะ5ปี10ปี20ปีทองคำก็ให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าการฝากเงินด้วยนะคะถูกต้องค่ะทีนี้วิธีการซื้อทองคำวิธีการลงทุนในทองมันมีหลากหลายมากมายคุณดาช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่ามีวิธีไหนบ้างและแต่ละวิธีเหมาะกับใครเช่นซื้อทองคำแท่งออมทอง DCA เผื่อหลายคนอาจจะรู้สึกว่าอยากจะเริ่มแต่ไม่รู้ว่าใช้วิธีไหนดีจริงๆเราเริ่มต้นจากคนไทยคุ้นเคยกับการเดินไปร้านทองซื้อทองถ้านักลงทุนที่ไม่เคยลงทุนเลยซื้อทองกลับบ้านไปถืออันนี้จะดีที่สุดสบายใจเราไม่ต้องมานั่งลุ้นว่าวันนี้ทองจะขึ้นเท่าไหร่ลงเท่าไหร่เรามองว่าอันนี้เป็นการป้องกันความเสี่ยงซื้อกลับบ้านอันนี้คือจบเกษียณอย่างมีความสุขไม่ต้องไปวอรี่กับอะไรอย่างที่สองพอจะซื้อเป็นทองกลับไปเก็บมันมีทองสองอย่างให้ลงทุนไม่ว่าจะเป็นทองแท่งซึ่งมันมีค่ากำเนิดนิดเดียวค่าบล็อกนิดเดียวแต่ถ้าซื้อเป็นสร้อยมันมีค่ากำเนิดซึ่งสูงกว่าแล้วเวลาขายราคาโดนกดมากกว่าเพราะว่ามันมีการประกอบมันมีค่าแรงมันมีอะไรทีนี้ถ้าซื้อเป็นสร้อยถือว่าลงทุนแต่ได้สวมใส่ได้โชว์ออกอันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งวิธีได้ใช้ด้วยใช่แต่ถ้าสมมติว่าซื้อเป็นแท่งอันนั้นไปเก็บก็จะมีเก็บน้อยก็ไม่เป็นไรเก็บมากก็เป็นความเสี่ยงที่อยู่ที่บ้านอีกอันนั้นหรือว่าจะเก็บก็บางคนก็เอาไปเก็บกันที่ตามธนาคารก็อีกเรื่องหนึ่งอันนี้เป็นการลงทุนอย่างที่หนึ่งการลงทุนอย่างที่สองไม่ต้องไปซื้อตามร้านเลยก็คือว่าเปิดพอร์ตกับ YLG ซื้อขายเรา
เทรด 24 ชั่วโมง มีการวางเงินมาจำ 50,000 บาทต่อ 1 กิโลค่ะถ้าคนลงทุน 10 บาทก็ถัวไปตามเปอร์เซ็นต์เทรดเลยนะคะก็สามารถวางเงินมาจำซื้อแล้วก็ขายหรือฝากไว้กับ YLG ก็ได้เพราะเวลาจะขายไม่ต้องหิ้วทองกลับมาอันนี้เป็นการลงทุนอย่างที่2การลงทุนอย่างที่3คือการลงทุนแบบ DCA ก็คือการลงทุนเป็นถัวเฉลี่ยนะคะการถัวเฉลี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยระบบของ YLG เราเรียกว่าระบบใหม่ก็คือ GetGo ซึ่งระบบนี้ YLG เจนมาประมาณสัก 3-4 ปีละมันสามารถที่จะฝากได้ไม่ต้องคุยกับใครไม่ต้องคุยกับเซลล์คุยกับระบบเปิดมาปุ๊บ Register ออนไลน์สามารถเลือกวันที่อยากลงทุนเองได้ไม่ว่าจะลงวันไหนเพราะว่ามันจะสมมติเลือกวันที่1ของทุกเดือนของวันที่1มันจะตัดเงินจากนักลงทุนแล้วพอสิ้นวันถ้าเป็น94ตัวมันก็จะตัดตอน AM Fixing เป็นราคา Fixing แต่ถ้าเป็น 96.5 ก็จะปิดที่ราคาสมาคมจะเอาทองเข้าให้ทุกสิ้นวันประมาณสัก 5 โมงเย็นสมาคมปิดเลือกวันไหนก็ได้ใน30 วันแต่ถ้าสมมุติคนเลือก30แล้วไปติดกุมภาอันนี้ก็ระบบไม่ตัด ต้องไปแต่ที่มีนาคมใช่ค่ะด้วยระบบนี้ก็จะค่อนข้างที่จะสะดวกง่ายแต่ข้อดีของการลงทุนในแพลตฟอร์มของ YLG คือเราลงโปรแกรม1 ปีด้วย 1,000 บาทถัวเฉลี่ยไปเรื่อยๆวันนี้ทองไฮเรารู้สึกว่าเฮ้ยทองมันไฮแล้วอยากขายได้เลยไม่ต้องเดินไปไหนไม่ต้องไปไหนกดมือถือขายในระบบเสร็จแล้วระบบมันก็ยังตัดทุกเดือนไปให้เรื่อยๆแต่ถ้าบอกว่าเดือนนี้เงินไม่พอใช้ไม่ฝากต่อไปบอกระบบว่าให้หยุดได้เลยหยุดไปสักพักอยากกลับมาแล้วกลับมาได้แล้วก็หลังจากฝากอยากได้ทองคุยกับระบบได้อีกกดเลยเรามีทองให้เลือกตั้งแต่ไซส์1 กรัมไปจนถึง1 กิโลเลือกถ้าสมมติว่าต่ำกว่า5 บาทส่งทางไปรษณีย์มีค่าส่งมีค่าอินชรันมีทุกอย่าง cover แต่ถ้ามากกว่า5 บาทต้องมารับทองที่บริษัทเกิน1 กิโลเราไปส่งให้ที่บ้านเฉพาะกรุงเทพปริมณฑลเชียงใหม่ไม่ไปเพราะว่าไกลไป ถ้าจะไปเชียงใหม่เรามีลูกค้าค่ะซื้อที่เชียงใหม่เงี้ยทำยังไงคะ50 โล100 โลส่งให้ได้ขึ้นอยู่กับวอลลุ่มด้วยแล้วแต่ละแบบน่าจะเหมาะกับใครบ้างเพราะว่าหลายคนก็รู้สึกว่าเขาก็ชอบนะในการที่จะซื้อเป็นแท่งไปเก็บแต่บ้างก็บอกว่าDCA ก็ดีเขาก็เลยไม่รู้ว่าอย่างตัวเขาเช่นอย่างคนที่รุ่นใหม่หน่อยหรือคนกำลังเกษียณหรือคนเกษียณแล้วเรามีความแตกต่างของกลุ่มผู้ลงทุนของ YLG ในแต่ละแพลตฟอร์มไหมคะเรามีทั้งหมดเนี่ยอยู่6 แพลตฟอร์มเพราะฉะนั้นในแต่ละแอปพลิเคชันแต่ละแพลตฟอร์มก็มีลูกค้าที่หลากหลายด้วยเหมือนกันเป็นคนละกลุ่มเลยค่ะอย่างคนที่อยู่ในแอปพลิเคชันเป๋าตังค์เร้งของอายุจะอยู่ประมาณสัก25จนถึง50คนที่อยู่ในระบบดั้งเดิมจะอยู่ประมาณสัก35ถึง70คนที่อยู่ใน GetGo จะอยู่ประมาณสัก20เพราะเราจะมีเลเวลห้ามต่ำกว่า20ไปจนถึง50 average เพราะฉะนั้นแต่ละกลุ่มโพสต์ที่ product ที่เราทำมาให้เพื่อตอบโจทย์นักลงทุนที่ลงทุนทองคำทุกรูปแบบถ้าถือว่าเรา cover ที่สุดแล้วคือไม่ว่าคุณจะเป็นใครเป็นกลุ่มไหนสักแพลตฟอร์มหนึ่งใน6 แพลตฟอร์มของ YLG ต้องตอบโจทย์คุณแน่นอนต้องตอบโจทย์ทีนี้อีกด้านหนึ่งเราพูดถึงเรื่องทองคำมาเยอะแล้วพูดถึงการลงทุนทองคำเพื่อเกษียณแล้วก็น่าจะเห็นภาพชัดแล้วนะคะว่าใครที่อยากเกษียณแล้วก็มีทองคำอยู่ในพอร์ตประมาณสัก 5% ถึง 20% อันนี้แล้วแต่ว่าเราชอบทองคำมากน้อยแค่ไหนกับการ DCA คือซื้อทองเฉลี่ยทุกเดือนน่าจะตอบโจทย์มากที่สุดในมุมนึงค่ะคุณดาจริงๆต้องยอมรับว่าคุณดาเนี่ยถ้าในแง่ของอาชีพหรือว่าในอายุเหมือนจะเกษียณได้แล้วแต่คุณดายังขยันมากค่ะคุณผู้ชมยังทำงานทุกวันนะคะแล้วก็ทำงานหนักด้วยอะไรทำให้คุณดามองว่าการทำงานในวัยนี้ยังเป็นความสุขของเราหรือคุณดามีมุมมองเรื่องเกษียณยังไงบ้างคะจริงๆตอน40กว่าเคยตั้งว่าจะเกษียณที่60พอครบ60ก็บอกลูกเลยเอาไปทำนะไม่ทำแล้วอันนี้คือเมื่อกี่ปีที่แล้วคะ5 ปีที่แล้วแล้วตอนนี้65
หยุดอยู่บ้าน2 อาทิตย์อยู่ไม่ได้ โอ้2 อาทิตย์ได้เหรอคะรู้สึกว่ามันทรมานเพราะชีวิตเราเคยทำงานเพราะฉะนั้นคนที่บอกว่าเกษียณแล้วจะอยู่บ้านเป็นความคิดที่ผิดไม่ได้เรียนรู้ไม่ได้เจอผู้คนนั่งอยู่กับบ้านคุยอยู่คนเดียวเพราะเวลาอยู่บ้านลูกเลิกไปทำงานกันหมดเพราะฉะนั้นการทำงานเพียงแต่ว่าเราลดแอคทิวิตี้ลงได้เรียนรู้ได้เข้าสังคมเพราะฉะนั้นเราคิดว่าการทำงานในขณะเกษียณเราไม่ต้องบู๊มากแต่เราก็แต่ไปเรื่อยๆคือทำเท่าที่เราทำได้เพียงแต่ว่าที่ทำเยอะขึ้นเพราะว่าจังหวะกับโอกาสมันมาอย่างเช่นตอนที่เราไปขยายที่สิงคโปร์รัฐบาลสิงคโปร์ก็มาเชิญ VLG ไปบอกว่าเขาต้องการจะเป็นหับใน Southeast Asia เขาก็มาเชิญ Big Player ใน Southeast Asia โดยที่ไทยก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายประเทศไทยเนี่ยเป็นอันดับ3ของเอเชียอันดับ1คือจีนอันดับ2คืออินเดียไทยเป็นอันดับ3ในด้านไหนนะคะในด้านคอนซูมทองคำแล้วคิดดู population เรากับเขามันคนละเรื่องเขา1,000 ล้านถึงขนาดเวอร์โกเขาซึ่งมารีเสิร์ชว่าเฮ้ยคนไทยลงทุนในทองคำ 50% ก็นี่แหละคือเหตุผลที่ประเทศไทยมีการซื้อทองคำค่อนข้างเยอะเขาก็มาดึงเพลเยอร์จากประเทศไทยไปเราก็มีเป็นหนึ่งในนั้นก็ถือว่าเราไปที่สิงคโปร์เราค่อนข้างสักเซสตัวเองณปัจจุบันเนี่ยก็เป็นกรรมการของสมาคมค้าทองคำที่สิงคโปร์ซึ่งเป็นไม่กี่คนในนอนแบงค์เพราะเมเจอร์ของกรรมการในนั้นน่าจะเป็นแบงค์ใหญ่ๆแล้วเราก็เป็นหนึ่งในเพลเยอร์ในนั้นด้วยงั้นเฟิร์นขอถามย้อนไปอีกนิดนึงได้ไหมคะวันที่ YLG ตัดสินใจมาทำธุรกิจทองคำเราเห็นโอกาสอะไรในธุรกิจนี้คะเมื่อสัก40 ปีที่แล้วเป็นโรงงานผลิตจิวเวลรี่เพื่อส่งออกก็ผลิตแหวนทองแหวนเพชรแหวนพลอยส่งพวกช็อป NBC ทีวีเทเลวิชันของอเมริกาส่งตามพวกห้างสรรพสินค้าแต่ละที่แต่ด้วยความที่เราผลิตสินค้าไม่ได้โลเอ็นชิ้นหนึ่งจะ average ประมาณสัก100 กว่าเหรียญจนถึงหลายพันเหรียญโดยปกติแล้วคนทำจิวเวลรี่เนี่ยเขาจะทำแค่โลเอ็นไฮเอ็นแต่เราทำหมดทุกอย่างเพราะฉะนั้นเราก็จะมีไซส์เล็กสุดของเราก็จะประมาณสัก100 เหรียญขึ้นประมาณนั้นก็ไปจนถึงชิ้นละหลายหมื่นเราก็จะมีหลายๆตลาดเราเชื่อว่าการที่มีอะไรเปิดกว้างมันก็จะทำให้ตลาดเนี่ยเราสามารถไปได้เรื่อยในขณะประสบการณ์ตอนที่ทำจิวเวลรี่เนี่ยมันจะมีบางทีก็ยุโรปดาวเราก็ไปอเมริกาอเมริกาดาวเราก็ไปมิดเดิลอีสต์อะไรประมาณนี้นี่คือพอยต์หลักเพราะหลังจากที่ทำไปสักพักพอไปขายให้ช็อป NBC ไปเจอว่าดิวที่เราดิวกันไว้ Return 10% สมมติคุณสั่ง1,000 ชิ้น1,000 ชิ้นของเราชิ้นละ500 เหรียญ1,000 ชิ้นจากที่เราเคยคุยกันก็คือว่าReturn 10%ก็Return 100 ชิ้นอันอย่างนั้น Excel แต่พอเขาเริ่มไปขายในทีวีจริงๆถ้าคนที่เคยไปอเมริกาเนี่ยทุกมกรากับทุกกรกฎาจะมีดิสเคาท์เพราะฉะนั้นเขาจะมี cross out sale เพราะฉะนั้นไปจนถึงเซสชันนั้นเมื่อไหร่อะไรที่ขายได้ขายอะไรที่ขายไม่ได้ 10% ก็มาเลยสั่ง1,000 ก็คืน 1,000 พอไปเจออย่างนั้นสักพักเรารู้สึกว่าเราไม่ใช่แบงเกอร์เราก็เลยเริ่มมองหาว่าธุรกิจไหนที่มันแคชชี่ก็ด้วยความที่เรา import ในช่วงนั้นเรา import ทองมาผลิตเองเราก็เลยรู้ซอสก็เลยเริ่มเป้าหมายแรกคือ import ทองเพื่อมาขายให้จิวเวลเลอร์ที่ทำการส่งออกต่างประเทศเป็น B2B ใช่แต่พอเข้ามาในวงการจริงๆเรากลับเจอว่าในตลาดค้าทองคำเยาวราชใหญ่กว่าตลาดจิวเวลรี่เยอะมากมันก็ค่อยๆปรับหาโอกาสมาเรื่อยๆแต่ด้วยความที่ตัวเองเป็นคนชอบเรียนชอบเพราะฉะนั้นตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันเนี่ยจะบอกเลยว่าทุก3 ปีจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นขายไปแล้วเมื่อก่อนครั้งแรกไปเนี่ยโทรศัพท์
เราก็เป็นเจ้าต้นๆเลยที่ให้คอมเมนต์ลูกค้าว่าเฮ้ยซื้อเมื่อไหร่ดีมีเทรนด์ยังไงเนี่ยเราให้ เป็น คำแนะนำเป็นเจ้าต้นๆเลยแล้วพอหลังจากนั้นเราก็เจอว่าการโทรศัพท์มันจะมีปัญหาที่เยอะแยะมากมายเลยมิสแมทเสียงบอกซื้อไม่ได้ซื้อหรืออะไรเราก็เริ่มพัฒนากันทำเข้าระบบโดยการทำเป็นออนไลน์เพราะทุกอย่างเข้าระบบเหมือนณปัจจุบันเนี่ยมันจะไม่มีปัญหาว่าฉันซื้อแล้วไม่ได้ซื้อเพราะคุณกดเองไม่มีใครกดให้อะไรประมาณนั้นมันก็ค่อยๆพัฒนาจนกระทั่งถึงปัจจุบันโดยที่โชคดีที่เราได้ถูกเชิญเข้าไปเป็น1 ใน 5 เสือที่เข้าไปเปิด TFX เป็น Gold Future อันนั้นเป็นก้าวแรกของกลุ่มค้าทองคำซึ่งไม่ง่ายเลยที่จะเข้าไปในตลาดหลักทรัพย์แล้วก็ไปเรียนรู้ว่าวิธีการขายแบบให้มันถูกต้องทำยังไงการมอนิเตอร์ทำยังไงการที่เราจะมีการเช็คแอนด์บาลานซ์ทำยังไงอันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นของเราเพราะฉะนั้นมันหลังจากนั้นเราก็ค่อยๆพัฒนาระบบเพื่อที่ซัพพอร์ตธุรกิจของเราเองได้เพราะฉะนั้นการไปต่างประเทศพอหลังจากที่เราผ่านจุดพวกนี้มามันก็ง่ายขึ้นเรื่อยๆโควิดเป็นอีกตัวหนึ่งเมื่อก่อนต้องเข้าออฟฟิศทุกวันค่ะหลังโควิดทำให้เรารู้ว่าเราสามารถอยู่ที่ไหนก็ทำงานได้ everywhere anywhere ใช่ค่ะใช่แม้ว่าจะเป็นของที่ต้องจับต้องก็ตามแต่ถ้าระบบดีเราก็มองว่าในการทำงานให้มีประสิทธิภาพทำได้อยู่แล้วถูกต้องและจริงๆถ้าคุณผู้ชมลองฟังคุณดานะคะตั้งแต่ day 1 ที่ทำ jewelry แล้วก็มี diversify ตลาดตั้งแต่ low middle แล้วก็ high end นะคะวันนี้เองในแง่ของ YLG เราก็จับทุกตลาดเหมือนกันถึงมี6แพลตฟอร์มให้กับลูกค้าทุกกลุ่มด้วยนะคะแล้วก็ยังโตไม่หยุดด้วยนะคะแต่ว่าเดี๋ยวจะมีอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมเดี๋ยวมีโอกาสคุณได้มาอัปเดตกันนะคะก็คุณดาน่าจะเป็นคนหนึ่งที่เกษียณสุขมากๆดูจากรอยยิ้มบนหน้าก็รู้นะคะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือยังสนุกกับการทำงานอยู่นะคะเป็นกำลังใจให้คุณดาด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะบทสรุปที่คุณดาเล่าเราฟังนะคะก็คือการลงทุนในทองคำเพื่อเกษียณสุขเราสามารถทำได้นะคะด้วยการลงทุนแบบถัวเฉลี่ยทุกเดือนหรือว่า dollar cost averaging ผ่านแพลตฟอร์มของ YLG ก็ได้นะคะหรือว่าใครอาจจะมีความเชี่ยวชาญหรือว่ามีความช่ำชองในการลงทุนทองคำมากกว่านั้นก็ลองศึกษารูปแบบอื่นๆก็ได้เช่นเดียวกันค่ะแต่อย่างไรก็ตามผลตอบแทนในอดีตน่าสนใจไม่น้อยนะคะไม่ว่าจะเป็นในรอบ3 ปี 5 ปีหรือแม้แต่10 ปี 20 ปีเราเห็นทองคำเนี่ยให้ผลตอบแทนที่สูงกว่าการฝากเงินในทุกช่วงเลยนะคะแต่ก็ต้องยอมรับเหมือนกันนะคะว่าทองคำอาจจะมีแรงกดดันเล็กๆในช่วงเวลานับจากนี้ไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธนาคารกลางสหรัฐถ้าไม่ลดดอกเบี้ยอย่างที่คาดเรื่องของตัว SPDR นะคะที่เป็นกองทุนทองคำขนาดใหญ่ถ้าเขายังขายทองคำต่อเนื่องราคาทองคำก็อาจจะปรับตัวลงมาได้หรือแม้แต่เรื่องหนึ่งก็คือการที่สหรัฐอเมริกาเองอาจจะไม่เผชิญกับตัว recession หรือว่าภาวะเศรษฐกิจถดถอยถ้าเป็นแค่ soft landing ทองคำก็อาจจะดีดตัวไม่ได้แรงนะคะแต่ในระยะยาวก็ยังคงเก็บเอาไว้ได้สำหรับใครที่อยากจะมีทองคำไว้ในพอร์ตประมาณ 5-20% ด้วยกันค่ะและที่สำคัญที่สุดนะคะคุณดาก็เล่าให้ฟังว่าสถิติย้อนหลังเนี่ยพบว่าการซื้อทองคำด้วยเงินบาทดูเหมือนว่าผลตอบแทนจะดีกว่าการซื้อด้วยเทอมดอลลาร์สหรัฐประมาณสัก 1% ต่อปีโดยเฉลี่ยนะคะก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่เราน่าจะนำไปปรับใช้ในการลงทุนทองคำของเราได้ด้วยเช่นกันค่ะส่วนนี้เวลาของเกษียณสุขหมดลงแล้วนะคะหวังว่าการลงทุนในทองคำจะช่วยให้คุณเกษียณสุขได้ไม่มากก็น้อยนะคะแล้วพบกันใหม่เกษียณสุขตอนหน้าค่ะ